ลำนี้ไม่ได้ออกลำนี้ก็ไม่ได้ออกยังนั่นไปไหนยังไม่มาแล้วโคตรดูเลยยกยันเราอยู่อย่างเงี้ยเรามีเอาเรือพายมาส่งเลยตอนลูกเลยบอกไปเรื่องที่ถูก ไม่มียุงนะอะไรเนี่ย สั่นเวลาถ่ายการ์ดเนี่ยถามปัสสาวะโอ้เอามานั่งเอาเครื่องคอมเพิ่มใช่ไหมมันจะแบบถอดแสงถ่ายปุ๊บลงมาไปร้านบางทีเยี่ยมเพื่อนจะคุยสักแช่นานเกินเดินไปอีกรอบนึงตอนถ่ายเล่นนะแม่งถ่ายยังไงก็ได้ล้างเล่นแล้วตอนสอบแม่งวันบาซ่ามันต้องล้างสวยนะนะครับ1 2 3ก็ปีดโป๊ะนะน้ำมันเลย1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก นี่